เรื่องราวของคนที่ได้ฟังคำหมิ่นตนเองนิดเดียวแต่โกรธแค้นถึงขั้นตามทำลายล้างชีวิตคนพูดทั้งเผายุ้งข้าวเผาเรือนจนตามไปเผาวัดที่เขาสร้างจนต้องตกนรกแล้วกลายมาเป็นเปรตงูเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะมีเรื่องเล่าตามพระสูตรและอัตถกถาแปลเล่มที่41พุทธกนิกายคาถาธรรมบทพาลวรรคบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งที่พระโมคคัลลานะเล่าให้คณะสงฆ์ได้เห็นเปรตชนิดต่างๆถึง21ชนิดตอนที่ลงจากภูเขาคิชกูฏแล้วได้บรรยายลักษณะของเปรตแต่ละชนิดเหล่าสงฆ์ได้ยินได้ฟังพากันเพ่งโทษติเตียนว่าพระมหาโมคคัลลานะอวดอุตริมนุสธรรมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระโมคคัลลานะพูดจริงมิต้องอาบัติและมีเปรตตนหนึ่งที่พระโมคคัลลานะได้เล่าไว้ว่าเป็นเปรตที่มีลักษณะแปลกประหลาดมีหัวเป็นคนผมยาวกายเป็นงูเหลือมขนาดยักษ์ยาวถึง25โยชน์ไฟลุกท่วมกายร้องโอดโอยด้วยความทุกข์ทรมานแต่ขนาดยาวมากนะคะเพราะ1โยชน์เท่ากับ26กิโลเมตรแล้ว25โยชน์นี่จะยาวขนาดไหนตอนที่พระโมคคัลลานะเห็นก็แย้มยิ้มออกมานิดหนึ่งด้วยคิดว่าสัตว์ผู้มีร่างกายชนิดนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนพระพุทธองค์ก็ทรงใช้โอกาสนี้เล่าบุพกรรมของเปรตงูตนนั้นไว้ดังนี้ค่ะในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะมีเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่าสุมังคละเศรษฐีเป็นผู้มีทรัพย์มากมายสุมังคละเศรษฐีเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้ากัสสปะเป็นอย่างยิ่งเขาได้ทุ่มเททรัพย์สินเพื่อสร้างวิหารถวายพระบรมศาสดาและหมู่สงฆ์พื้นที่โดยรอบปูด้วยอิฐทองคำยาวตลอดแนวเมื่อสร้างเสร็จแล้วสุมังคละเศรษฐีได้จัดพิธีฉลองวิหารอย่างยิ่งใหญ่อยู่มาวันหนึ่งสุมังคละเศรษฐีได้ออกเดินทางจากเรือนของตนไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะอย่างพระวิหารระหว่างเดินทางไปพระวิหารแดดร้อนและเริ่มเหนื่อยสุมังคละเศรษฐีและบริวารจึงคิดว่าจะเข้าไปนั่งพักยังศาลาริมทางให้คลายร้อนและหายเมื่อยสักพักเมื่อเข้าไปยังบริเวณศาลาก็พบว่ามีคนจรผู้หนึ่งกำลังนอนคุดคู้เท้าเปื้อนโคลนเนื้อตัวมอมแมมนอนมีผ้าคลุมอยู่กลางศาลาสุมังคละเศรษฐีจึงกล่าวกับบริวารว่าชายคนนี้คงจะเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนพอกลางวันเลยต้องเที่ยวมานอนตามทางเช่นนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพักร่วมชายคากับคนแบบนี้สุมังคละเศรษฐีกล่าวเช่นนั้นแล้วก็เดินทางต่อไปคนจรที่กำลังนอนอยู่นั้นได้ยินเสียงเศรษฐีพูดคุยกับบริวารก็หันมาดูหน้าผู้พูดแล้วก็ผูกใจเจ็บเพราะรู้สึกว่าเศรษฐีผู้นั้นอยู่ๆก็มาดูถูกดูแคลนเราก็ดีไว้เราจะหาทางแก้แค้นอย่างสาสมแล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อเมื่อเวลาผ่านไปคนจรผู้นั้นตื่นขึ้นมาก็คิดว่าจะไปหาทางแก้แค้นเศรษฐีที่มาดูแคลนตนจึงออกจากศาลาเที่ยวสอบถามที่อยู่ของสุมังคละเศรษฐีจากชาวบ้านเมื่อได้รู้แล้วว่าสุมังคละเศรษฐีนั้นอาศัยอยู่แถบที่ใดก็ได้เดินทางไปทันทีเมื่อไปถึงก็ยืนพิจารณาอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้เศรษฐีเดือดร้อนได้บ้างก็นึกได้จึงเข้าไปเผายุ้งข้าวและที่นาของสุมังคละเศรษฐีแล้วก็หนีไปคนจรแอบเข้าไปเผายุ้งข้าวและที่นาของเศรษฐีอยู่ถึง7ครั้งแต่ทว่าความแค้นที่เศรษฐีเคยกล่าวดูแคลนตนก็ไม่ได้ลดลงไปเลยแถมยังไม่สาสมใจอีกคราต่อมาจึงแอบย่องเข้าไปจุดไฟเผาเรือนของสุมังคละเศรษฐีแล้วหนีไปอีกทำเช่นนี้ถึง7ครั้ง7คราก็ยังคิดว่ายังไม่สาสมใจตนเองอีกซ้ำร้ายยังเข้าไปในคอกวัวของสุมังคละเศรษฐีย่องเข้าไปใช้มีดตัดเส้นเอ็นข้อเท้าวัวของเศรษฐีอีกถึง7ครั้งทำให้วัวเหล่านั้นกลายเป็นวัวพิการไปหมดสิ้นความแค้นที่มันแผดเผาคนจรพ
พียงเพราะได้ยินเศรษฐีดูแคลนตนเองเพียงครั้งเดียวนั้นยังไม่มอดไหม้ลงมุ่งทำลายทรัพย์สินของเศรษฐีครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังไม่หนำใจจึงคิดว่าเราควรจะทำลายสิ่งที่เศรษฐีรักใคร่ให้พินาศเสียน่าจะสะใจกว่าเดิมโอ้โหแค้นอะไรขนาดนั้นกันนะคะพอคิดได้ดังนั้นคนจรจึงหาทางเข้าไปตีสนิทกับหญิงรับใช้ของสุมังคลเศรษฐีทำทีเป็นเกี้ยวพาราสีพูดจาอ่อนหวานเอาใจแล้วหลอกถามหญิงรับใช้ว่าสุมังคลเศรษฐีมีสิ่งใดที่รักใคร่หรือหวงแหนเป็นพิเศษหรือไม่หญิงรับใช้เมื่อถูกเกี้ยวก็มอบไมตรีกลับด้วยความไว้วางใจไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก็พาซื่อบอกเรื่องของเจ้านายไปให้เขาฟังหมดว่าสุมังคลเศรษฐีผู้เป็นนายของข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะรักและเทิดทูนไปมากกว่าวิหารที่สร้างถวายพระพุทธเจ้ากัสสปะอีกแล้วที่สละทรัพย์มากมายเพื่อสร้างวิหารนี้ให้เป็นที่ประทับของพระบรมศาสดากัสสปะและเหล่าคณะสงฆ์คนจรผู้มีจิตใจโฉดชั่วฝังจิตไว้กับความแค้นจึงคิดว่าโอ้ดีละในเมื่อวิหารนี้เป็นที่รักและหวงแหนของไอเศรษฐีผู้นั้นฉะนั้นเราจักหาทางทำลายให้จงได้เพื่อระบายความแค้นให้สาสมใจเมื่อล่วงเข้าสู่วันใหม่พระพุทธเจ้ากัสสปะและเหล่าสงฆ์ได้ออกจากวิหารไปบิณฑบาตคนจรได้เฝ้าดูจนแน่ใจเมื่อซุ่มดูจนรู้ว่าไม่มีคนในวิหารแล้วจึงตรงดิ่งเข้าไปทุบทำลายพวกเก้าอี้โอ่งตู้เตียงภาชนะต่างๆแตกหักพินาศย่อยยับแล้วก็จุดไฟเผาวิหารจนวอดวายทั้งหมดแม้แต่เสาก็ไม่มีเหลือฝ่ายสุมังคลเศรษฐีเมื่อมีคนไปแจ้งข่าวว่าวิหารที่ตนเองสร้างถวายพระพุทธเจ้ากัสสปะโดนไฟเผาไหม้วอดวายไปหมดก็วิ่งไปที่วิหารนั้นพบแต่เพียงว่าวิหารที่อุตส่าห์เสียทรัพย์ไปมากมายสร้างอย่างประณีตได้สลายไปในกลองเพลิงเหลือเพียงแต่เท่าฐานเท่านั้นถ้าเป็นคนอื่นๆคงจะเศร้าโศกเสียใจเสียดายทรัพย์เป็นอย่างมากแต่สุมังคลเศรษฐีไม่เป็นเช่นนั้นค่ะเขากลับยิ้มออกมาด้วยความดีใจเป็นอย่างมากชาวบ้านที่มุงดูอยู่นั้นก็คิดว่าเศรษฐีนี้คงเสียสติไปแล้วกระมังวิหารที่ตัวเองอุตส่าห์สร้างถวายพระพุทธเจ้ากัสสปะแหลกสลายไปเช่นนี้ยังยิ้มออกมาท่าทางพออกพอใจจึงถามเศรษฐีไปว่าเหตุไฉนท่านถึงยังทำท่าพอใจเช่นนี้ในเมื่อสิ่งที่ท่านบรรจงสร้างถวายพระพุทธเจ้าได้แหลกสลายไปแม้แต่พื้นที่ปูด้วยทองคำแผ่นก็ยังไม่เหลือไม่รู้สึกเสียดายทรัพย์สินที่สิ้นไปบ้างหรือสุมังคลเศรษฐีก็ได้ตอบชาวบ้านไปว่าเมื่อคราวที่นาข้าวยุ้งฉางแม้เรือนของเราที่ถูกไฟเผาถึง7 ครั้งนั่นเป็นทรัพย์สินที่เราถือว่าสูญเสียไปเพราะเป็นทรัพย์สินที่เป็นของเราแต่ที่เรายังยิ้มอยู่ได้คราวนี้ที่ไฟเผาพระอารามที่เราอุตส่าห์สร้างถวายพระพุทธเจ้าให้มอดไหม้ไปจะเป็นโอกาสให้เราได้สละทรัพย์อีกครั้งเพื่อสร้างพระอารามพระคันธกุฎีถวายพระบรมศาสดาและเหล่าภิกษุสงฆ์เมื่อเราสละทรัพย์ทางโลกเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ไปแต่เราจะได้อริยทรัพย์ให้เพิ่มพูนติดตัวไปในภพชาติอื่นๆต่อไปเช่นนี้จะไม่ให้ยิ้มและแสดงอาการดีใจได้อย่างไรล่ะเมื่อกล่าวกับชาวบ้านจบสุมังคลเศรษฐีจึงได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะทูลอาราธนาพระองค์พร้อมเหล่าภิกษุสงฆ์ให้ไปประทับอยู่ในที่อันควรที่ตนได้ให้บริวารจัดเตรียมไว้รับรองเป็นการชั่วคราวแล้วทูลขอพุทธานุญาตในการจัดสร้างพระวิหารและพระคันธกุฎีใหม่ถวายพระพุทธเจ้ากัสสปะก็ทรงรับด้วยอาการดุษฎีแล้วเสด็จไปยังที่รับรองชั่วคราวที่สุมังคลเศรษฐีจัดถวายเมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้วสุมังคลเศรษฐีก็ดีใจยิ่งนักรีบสั่งให้บริวารของตนระดมช่างก่อสร้างฝีมือประณีตมาร่วมกันก่อสร้างพระวิหารและพระคันธกุฎีขึ้นใหม่ให้แล้วเสร็จภายในกำหนด2 เดือนเมื่อวิหารโดยรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วบริเวณพื้นสุมังคลเศรษฐีได้ให้ช่างนำทองคำมาหล่อเป็นอิฐปูทางเช่นเดิมเมื่อเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดก็ได้ทำการเฉลิมฉลองวิหารใหม่ทำการถวายมหาทานเป็นการใหญ่โตแด่พระพุทธเจ้ากัสสปะและเหล่าคณะสงฆ์ตลอด7 วัน
แล้วอาราธนาพระพุทธเจ้ากัสสปะและเหล่าคณะสงฆ์ให้เสด็จประทับภายในพระวิหารและพระคันธกุฎีเมื่องานใหญ่นี้สิ้นสุดลงสุมังคลเศรษฐีก็อิ่มเอิบใจเป็นสุขอย่างมากในกุศลครั้งนี้ที่ได้ทำฝ่ายคนจรผู้ผูกใจเจ็บที่ยังวนเวียนอยู่กับแรงแค้นพยาบาทก็ยังไม่ลดละเมื่อเห็นว่าสุมังคลเศรษฐีมิได้เดือดเนื้อร้อนใจที่พระวิหารและพระคันธกุฎีถูกเผาทำลายแถมกลับสร้างขึ้นมาใหม่เสียอีกก็ร้อนรุ่มใจยิ่งนักแล้วคิดว่าไอ้เศรษฐีคนนี้เราเผาทั้งนาข้าวยุ้งข้าวและเรือนของมันถึง7 ครั้ง 7 คราวัวของมันเรายังไปตัดเส้นเอ็นให้พิการเสียสิ้นมันก็ยังไม่รู้สึกอะไรจนเราเผาพระวิหารที่มันเสียทรัพย์ไปมากมายสร้างมันยังมีแก่ใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แถมดีใจจนสร้างใหม่ขึ้นมาอีกถ้าไม่ฆ่ามันให้ตายเราคงจะมีความสุขไม่ได้เป็นแน่เราต้องหาทางฆ่าไอเศรษฐีคนนี้ทิ้งซะเพราะตั้งใจว่าจะฆ่าสุมังคลเศรษฐีให้ได้แล้วในวันรุ่งขึ้นคนจรสุดโฉดคนนี้ก็ได้หาผ้าห่มคลุมร่างของตนไว้แล้วซ่อนมีดไว้ด้านในอีกทีจากนั้นเดินตรงดิ่งไปที่วิหารเพื่อหาจังหวะที่จะฆ่าสุมังคลเศรษฐีรอผ่านไป7 วันก็ยังหาโอกาสที่จะฆ่าสุมังคลเศรษฐีไม่ได้จนมาวันหนึ่งที่สุมังคลเศรษฐีพร้อมบริวารได้ถวายมหาทานแก่พระพุทธเจ้ากัสสปะและภิกษุทั้งหลายจนเสร็จสิ้นก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐเพราะกรรมที่เกิดขึ้นด้วยอัคคีภัยทั้งหลายหม่อมฉันทราบมาว่าเป็นฝีมือของชายผู้หนึ่งซึ่งมีจิตริษยาอาฆาตหม่อมฉันเป็นอันมากตัวเขาเป็นบุคคลที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่งที่มีความเพียรพยายามทำให้หม่อมฉันพินาศด้วยการเผายุงข้าวเผาที่นาเผาเรือนของหม่อมฉันถึง7 ครั้งทำกระทั่งทำร้ายโคของหม่อมฉันให้พิการเดินไม่ได้เป็นอันมากและครั้งล่าสุดนี้ที่เขาเข้ามาทุบทำลายข้าวของเครื่องใช้ต่างๆจนไปถึงเผาพระวิหารบาปกรรมอันใหญ่หลวงเช่นนี้จักทำให้เขาได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสในภพชาติต่อไปถือว่าตัวเขาน่าเวทนาสงสารยิ่งนักหม่อมฉันจึงจะขอยกผลบุญที่ได้รับจากการถวายมหาทานในครั้งนี้ให้แก่ชายผู้นั้นก่อนใครๆเพื่อที่เขาจะได้พ้นทุกข์สุขสบายขึ้นในโอกาสต่อไปฝ่ายคนจรที่ได้เข้ามาในวิหารปะปนกับพุทธบริษัทอื่นเพื่อหาโอกาสฆ่าสุมังคลเศรษฐีได้ยินเขากราบทูลพระพุทธเจ้ากัสสปะที่กล่าวถึงตนเองแล้วยังแบ่งส่วนบุญของเศรษฐีให้เขาอีกจิตใจที่คิดชั่วก็เกิดคิดขึ้นมาได้แล้วถามกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่นะเรามุ่งทำลายเศรษฐีให้พินาศด้วยวิธีการต่างๆนานาถึงเพียงนี้แต่เศรษฐีก็ไม่ได้ผูกพยาบาทกลับแถมยังมีเมตตาแบ่งปันส่วนกุศลจากมหาทานให้เราอีกแบบนี้เรายังคิดฆ่าเขาได้ลงคออีกหรือที่ผ่านๆมาเราก็ได้สร้างกรรมอันหนักหนาสาหัสแก่เขามาตลอดถ้าเราไม่เข้าไปสารภาพผิดและขอให้เขายกโทษให้ฟ้าดินคงจะลงโทษพาเราให้ตายลงไปเป็นแน่คนจรผู้โฉดชั่วก็จึงเดินออกมาจากผู้คนตรงดิ่งไปคุกเข่าแทบเท้าของสุมังคลเศรษฐีแล้วกล่าวว่าข้าแต่ท่านเศรษฐีผู้ประเสริฐขอท่านได้โปรดอภัยและยกโทษให้ความผิดที่ข้าพเจ้าได้กระทำลงไปเพื่อมุ่งหมายให้ท่านพินาศย่อยยับข้าพเจ้าขออภัยแก่ท่านด้วยเถิดสุมังคลเศรษฐีก็งงที่อยู่ๆชายคนนี้มานั่งคุกเข่าขอร้องให้ตนยกโทษให้จึงให้คนจรเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังคนจรคนนั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังพร้อมทั้งสารภาพว่าตนเองทำอะไรลงไปบ้างตั้งแต่เผายุ้งข้าวเผาเรือนตัดเส้นเอ็นวัวจนถึงเผาพระวิหารโดยโทสะและความแค้นเข้าครอบงำสุมังคลเศรษฐีก็ได้ถามกลับไปว่าอ้อจำได้แล้วเหตุที่ข้าพเจ้าพูดดูหมิ่นท่านที่สาราริมทางเมื่อหลายเดือนกันเท่านั้นหรือคนจรก็ตอบว่าใช่สุมังคลเศรษฐีระลึกถึงคำพูดของตนเองได้จึงกล่าวขอให้คนจรผู้นั้นยกโทษให้แก่ตนด้วยเช่นกันที่พูดไม่ดีโดยไม่ได้คิดว่าผู้อื่นจะได้ยินและรู้สึกเช่นไรคนจรนั้นจึงกล่าวว่า
ข้าแต่ท่านเศรษฐีหากท่านยกโทษให้กับข้าพเจ้าจริงๆขอให้ท่านรับข้าพเจ้าและลูกเมียให้เป็นทาสรับใช้ในเรือนของท่านเถิดพวกข้าเพียงอยากไถ่โทษจากท่านเท่านั้นไม่ปรารถนาสิ่งใดนอกจากก้อนข้าวและหยดน้ำเพื่อประทังชีวิตเท่านั้นขอให้ข้าพเจ้าได้รับใช้ท่านเป็นการไถ่โทษด้วยเถิดสุมังคลเศรษฐีจึงกล่าวว่าดูก่อนเราจะให้สัจจะวาจาว่าจะไม่ถือโทษใดๆแก่ท่านแต่เรามิอาจจะรับท่านและครอบครัวมาอยู่ในบ้านได้ด้วยเพราะเราเกรงว่าเมื่อท่านมาอยู่ในเรือนเดียวกับเราแล้วจะกล่าวตำหนิติเตียนใดๆแก่ท่านมิได้เพราะเพียงแต่เราตำหนิท่านเพียงเล็กน้อยท่านยังผูกอาฆาตพยาบาทมุ่งทำลายเราให้ย่อยยับถึงเพียงนี้หากท่านมาอยู่ในเรือนเราคงไม่กล้าตักเตือนท่านอีกจงไปเสียเถิดคนจรก็เข้าใจการตัดสินใจของสุมังคลเศรษฐีแล้วก็ลากลับไปเมื่อคนจรเดินกลับบ้านพ้นจากเขตอารามได้ไม่นานนักทันใดนั้นเองก็ได้มีสายฟ้าฟาดลงมากลางศีรษะของชายผู้นั้นทำให้ร่างแตกเป็นเสียงสิ้นใจตายคาที่ทันทีคนจรนั้นเมื่อสิ้นชีวิตลงไปด้วยกรรมหนักที่ทำไว้ทำให้เขาไปเกิดในนรกอเวจีในนรกอเวจีไม่มีการหยุดพักไม่มีการนอนไม่มีการกินไม่มีการดื่มมีแต่ความทรมานที่ไม่มีวันจบร่างกายถูกไฟเผาจนเป็นเท่าถ่านแล้วฟื้นคืนมาใหม่เพื่อถูกเผาอีกครั้งวนไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดไม่มีวันจบเขาถูกไฟเผาไหม้อยู่ในนรกนี้ถึง1 พุทธันดรหรือแสนมหากัปพอพ้นจากนรกในสมัยพระพุทธเจ้าโคดมคนจรก็มาเกิดเป็นเปรตงูเหลือมตัวนี้เที่ยววนเวียนอยู่บริเวณภูเขาคิชกูฏถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลาทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะหมดกรรมเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องจบก็ตรัสถึงผลที่คนพาลขาดปัญญาจะได้รับพระองค์ตรัสว่าคนพาลขาดปัญญาทำบาปกรรมแล้วไม่รู้สึกตัวว่าทำบาปจนต่อเมื่อได้รับผลแห่งกรรมนั้นแล้วจึงมารู้สึกตัวแต่ก็สายเกินไปแล้วคนจรในเรื่องนี้เมื่อสุมังคลเศรษฐีชี้ให้เห็นว่าการเที่ยวกลางคืนไม่ดีแทนที่จะเกิดปัญญาคิดแก้ไขตัวเองกลับไปผูกเวรพยาบาทสร้างกรรมหนักจนต้องลงนรกและมาเป็นเปรตงูในที่สุดค่ะจากคำหมิ่นเพียงคำเดียวโกรธจนสร้างกรรมหนักหนาได้ขนาดนี้เลยนะคะสุดท้ายก็ต้องรับผลกรรมที่ตัวเองก่อและนี่ก็คือเรื่องราวของอาชักขระเปรตหรือเปรตงูสมัยพุทธกาลที่เทพนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ